สวัสดีพี่น้องจักสิว่างไรเนาะพี่น้องเป็ดก็อยู่ไกลๆเป็ดน้ำพวกมื้ออื่นเพิ่นว่าฝนตกสิมาถ่ายเป็ดน้ำให้พี่น้องเบิ่งมันอยู่ไกลพี่น้องพูนห่านสีขาวพวกอยู่ไกลๆมุ้ยเป็ดน้ำอยู่ทางพุ่นอุ้ยอุ้ยตื่นเขียดเขียดฝรั่งฮะนี่น่ะได้ยินแต่เป็ดน้ำอยู่ไกลๆนั่นบางป้าพี่น้องเป็ดน้ำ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 อุ๊ยอุ๊ยเปียโนเปียโนสิโอ้เสียงเป็ดน้ำเป็นจังซี่บ่สิกลัวสิกันนะฮะฮะสิกันนะบ่แม่นเป็ดเพิ่นน่ะสิเตนุ้ยกบเพิ่นน่ะพ่อใหญ่ว่าบ่แม่นเสียงเป็ดน้ำเด้กบกบอีหยังมันเป็นตาย้านแท้ยายว่ามันเสียงเป็ดบ่แม่นยายก็บ่เคยได้ยินพ่อใหญ่ว่าเสียงกบเพิ่นน่ะปาดกบฝรั่งร้องกบฝรั่งร้องจังซี่ติบ้านตุกอยอบโอ้กบฝรั่งร้องจังซี่น่ะโอ้พี่น้องเอ้ยฟังนำกันเด้อกบฝรั่งร้องว่าแม่นเสียงเป็ดบ่แม่นพ่อใหญ่ว่าเสียงกบว่าซั่นโอ้ยนี่แม่มันหมูบอยู่เนี่ยถ้าก็มาจอบถ่ายฟังเสียงพวกเป็ดอยู่ไกลๆพี่น้องกับห่านโอ้เสียงกบฝรั่งร้องแบบนี้จังซั่นก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอามาให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะโอ้ยสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่นะจ้ะขำกบบ่เซาจักเที่ย